สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังติดตามเรื่องของการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับและคุณผู้ชมก็คงจะคาดหวังว่าผมจะเชิญพรรคต่างๆหรือตัวแทนจากพรรคต่างๆมาในรายการถูกต้องแล้วครับคิดถูกแล้วครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียนเชิญนะครับต้องบอกว่าท่านผู้นี้หลายทงเข้าใจนะฮะว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคประชาชนแต่เขาเคยพูดอยู่ในรายการของคุณสรยุทธ์บอกว่าผมไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณอย่ามาเรียกผมผู้นำจิตวิญญาณผมเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาชนคุณผู้ชมคงทราบดีนะว่า DNA ของพรรคประชาชนนะฮะมีที่มาจุดกำเนิดจากพรรคอะไรและตอนนี้มาเป็นพรรคประชาชนถ้าดูโพลต่างๆณตอนนี้นะครับกลายเป็นพรรคประชาชนเนี่ยนำและจะทิ้งห่างอันดับ2ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีข่าวลือออกมานะครับว่าวันที่8 กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีเลือกตั้งจริงหรือไม่เอาแหละทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาขยายทีละประเด็นวันนี้กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านประธานมูลนิธิคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับสวัสดีครับคุณธนาธรครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการ ทางรายการครับ ไม่เถียงนะฮะไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณ ไม่อยากให้เรียกว่าอย่างนั้นผู้นำจิตวิญญาณ ครับ แต่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ คือผมคิดว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้มีการนำเดี่ยวนะครับเรามองการทำงานของพวกเราเป็นทีมมากกว่านะครับทุกคนมีบทบาทหน้าที่ ทุกคนเชื่อมือกันและกัน ทุกคนมีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ทุกคนมองเป้าหมายเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่ทำให้อนาคตใหม่ก้าวไกลฆ่าไม่ตายนะครับเพราะว่าเราทุกคนรู้ดีว่าเรามาอยู่ที่นี่เรามาทำอะไรบทบาทของเราคืออะไร และเป้าหมายสังคมที่ดีกว่าที่เราอยากสร้างเป็นเป้าหมายร่วมกัน ดังนั้นผมว่าการที่พวกเราทำงานเป็นทีมวันนี้น่าจะเป็นตัวที่บ่งบอกมากที่สุดว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนบุคคลของใครนะครับแต่เป็นเรื่องของความใฝ่ฝันของพวกเราที่อยากจะสร้างสังคมที่ดีกว่านี้คุณธนาธรเคยมารายการถกไม่เถียงเมื่อปี 66 จำได้ไหมฮะว่าคุณพูดว่าอย่างไร นอกรอบกับทีมงาน อาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทวนความจำนิดนึง คุณพูดกับทีมงานบอกว่าถ้าก้าวไกลนะตอนนั้นนะได้เป็นรัฐบาลจะทำให้รายการอย่างถกไม่เถียงเนี่ยต้องตกงานเพราะว่าไม่ต้องมีรายการร้องเรียนช่วยเหลือประชาชนชาวบ้านอีกต่อไปนั่นหมายความว่าตอนนั้นนะก้าวไกลถ้าได้เป็นรัฐบาลจะช่วยจัดการปัญหาทุกอย่างเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เองก็ดีพวกรายการต่างๆที่ช่วยเหลือสังคมเองก็ดีไม่จำเป็นแล้วเพราะเดี๋ยวรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเรามีเทปไว้วันนั้นใช่ไหมที่บันทึกเอาไว้ฟังเสียงครับถ้ามีโอกาสทำคุณตกงานเราไม่ต้องมีรายการถูกไม่เกี่ยวกับระบบราชการมันฟังตอบสนองความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆในรายการแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องมีคุณเดือดร้อนมีปัญหาคุณก็ไปแจ้งหน่วยงานราชการถูกไหมใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือรายการแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าในระบบราชการมันตอบสนองกับความเดือดร้อนของประชาชนตัดภาพมาวันนี้ 2569 คุณยังเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูดณวันนั้นหรือเปล่าก็ยังเชื่อเหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าใครติดตามดูการทำงานของพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนให้น้ำหนักกับการปฏิรูประบบราชการในรอบนี้เยอะมากถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะครับในรอบอนาคตใหม่ในรอบพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องการปฏิรูประบบราชการไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่เรื่องนี้พรรคประชาชนหยิบเรื่องของการปฏิรูประบบราชการให้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งวาระที่สำคัญของประเทศของพรรคประชาชนที่ได้นำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนไปแล้วอันดับที่1ก็คือประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่อันดับที่2ก็คือคุณภาพชีวิตอันดับที่3ก็คือเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจและอันดับที่4ก็คือเรื่องการปฏิรูประบบราชการนะครับผมยังคิดว่าระบบราชการของประเทศไทยใหญ่โตเทอะทะอุ้ยอ้ายและไม่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนไม่ตอบสนองกับความท้าทายใหม่ๆของโลกจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปฏิรูประบบราชการให้โปร่งใสสุจริตใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพเปลี่ยนเน้นบทบาทจากบทบาทที่คอยควบคุมไปเป็นการส่งเสริมดึงศักยภาพของสังคมดึงศักยภาพของผู้คนต่างๆออกมาใช้ในการพัฒนาประเทศให้ได้มากที่สุดตอบสนองความเดือดร้อนของประชาชนและตอบสนองวาระที่สำคัญของโลกมนุษย์ระบบราชการมันเป็นอย่างนี้มาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน
ในการที่จะเข้าไปปรับหรือเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรกับระบบราชการเนี่ยคุณจะมีความมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะรับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องข้าราชการได้มากน้อยแค่ไหน เพราะเขาบอกกันนะบอกว่าพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือพรรคข้าราชการ ครับผมเรียนคุณตินอย่างนี้ อันดับที่หนึ่งก็คือต้องเริ่มก่อนจะเริ่มจากภาคการเมืองก่อนภาคการเมืองต้องไม่มีวาระซ่อนเร้น ครับ หมายความว่าไม่มีโครงการที่จะทุจริตคอร์รัปชันต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งพรรคประชาชนไม่มีอยู่แล้วนะครับอันดับที่สองก็คือวางแผนกับทางข้าราชการให้เกียรติข้าราชการดึงความรู้ดึงความสามารถดึงประสบการณ์ ดึงข้อมูลที่มีอยู่มาวางแผนในการปรับเปลี่ยนร่วมกันนะครับเราเคยทำมาแล้วนะครับที่จังหวัดลำพูนนายกอบจของพรรคประชาชนที่จังหวัดลำพูนก็ทำงานร่วมกับทางข้าราชการเพื่อเปลี่ยนแปลงการใช้งบประมาณซึ่งก็นำมาสู่โครงการที่มีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากขึ้นกว่าโครงการเดิมๆเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นในสเกลระดับประเทศเนี่ยเรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเยอะกว่าที่ลำพูนอีกเยอะมากดังนั้นไม่คิดว่าเป็นปัญหาในการทำงานร่วมกับข้าราชการต้องบอกว่าพวกเราตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่มาจนถึงวันนี้8 ปีแล้วนะครับและ8 ปีที่ผ่านมาการทำงานร่วมกับทางข้าราชการผ่านกลไกกรรมาธิการผ่านกลไกการเสนอกฎหมายต่างๆเราเห็นได้เลยว่ามีข้าราชการจำนวนมากที่อยู่ในระบบที่หวังดีปรารถนาดีต่อประเทศและต้องการเปลี่ยนแปลงต้องการนำความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาประเทศเหมือนกันดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองหรือฝ่ายการเมืองไม่เริ่มจากการทุจริตคอร์รัปชันและนำความเข้าใจของนโยบายของพรรคให้ไปถึงข้าราชการได้จริงๆข้าราชการพร้อมร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงโอเคงั้นผมขออนุญาตไปต่อนะครับประเด็นของคุณชูวิทย์หน่อยแล้วกันนะครับเพราะคุณชูวิทย์ก็พาดพิงถึงตัวคุณธนาธรด้วยนะครับ คุณชูวิทย์มีการพูดด้วยนะครับบอกว่าดีลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีลกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงไม่รู้ดีลไม่ดีลยังไงนะฮะแต่เขาพูดอย่างนี้นะครับรวมถึงดีลกับคุณอนุทินเป็นคุณธนาธรนี่แหละไปคุยคุณวิโรจน์เองคุณรังสิมันต์โรมหรือใครก็แล้วแต่ไม่รู้หรอกต้องเป็นคุณธนาธรคนเดียวเรื่องจริงมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณเสียงคุณชูวิทย์ในประเด็นนี้ก่อนนะครับเชิญครับและในใจผมลึกๆนะผมคิดว่าคุณธนาธรเนี่ยมี hidden agenda มากกว่าที่คุณจะไปพูดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ4 เดือนโอเคคุณอาจจะบอกว่านี่เป็นนักการเมืองใหม่นักการเมืองเก่าคุณไม่ต้องไปพูดถึงเพราะนักการเมืองเก่าเนี่ยไม่มีใครเขาต่อรองอย่างนั้นอยู่แล้วแต่คุณธนาธรน่ะมักไปอยู่คนเดียวทำไมไม่เอาคุณวิโรจน์ไปด้วยทำไมไม่เอาไอ้ต๋อมไปด้วยทำไมไม่เอาใครต่อใครไปด้วยเวลาไปคุยกันที่ฮ่องกงก็ไปคนเดียวเวลาคุยกับอนุทินก็ไปคนเดียวแล้วผมก็ไม่รู้ไงว่าการที่คุณไปคุยคนเดียวเนี่ยมันเป็นวิธีการเมืองใหม่หรือเปล่าเพราะวันนี้คุณพูดแต่มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่อันนี้มันหนักกว่าผมเยอะข้อเท็จจริงคืออะไรฮะเลอะเทอะใช้คำนี้เลยเลอะเทอะเลยเหรอนะครับเรียนคุณทินอย่างนี้นะครับคืออย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยนะครับมันทำงานกันเป็นทีมนะครับดังนั้นที่นี่ไม่มีใครเป็นผู้นำเดี่ยวนะครับนั่นอันดับที่1อันดับที่2ก็คือพรรคการเมืองต่างๆล้วนพูดคุยกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยมีการพูดคุยกันทั้งนั้นเพราะพอเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยมันก็เดินกันอยู่ตรงนั้นหมดอ่ะมันก็ต้องคุยกันเฮ้ยพรรคนี้เรื่องนี้เอายังไงพรรคนี้จะโหวตให้กับกฎหมายฉบับนี้ไหมกฎหมายฉบับนี้ของคุณกับของผมมารวมกันไหมปรับข้อความนิดนึงเสนอร่วมกันในชั้นกรรมาธิการมันก็คุยกันอยู่ทั้งหมดปัญหาน้ำเรื่องนี้จะจัดการยังไงหลายพรรคหลายครั้งในกรรมาธิการก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะมาจากฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลดังนั้นกระบวนการเมืองทุกพรรคมันคุยกันหมดแล้วครับผมคิดว่าจุดตัดที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการพูดคุยแล้วมีผลประโยชน์ของตัวเองแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่าผมยืนยันว่าตั้งแต่ผมทำงานการเมืองมา8 ปีและเพื่อนของผมที่ร่วมทางด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครเอาผลประโยชน์ของตัวเองมาแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ประเทศชาติไม่มีแสดงว่ามีการคุยแต่เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติบอกครับมันมีการคุยกันตลอดเวลาแหละครับทุกพรรคก็คุยกันตลอดเวลานะครับซึ่งไม่แปลกนะครับมันก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุณจะเอาไงเฮ้ยคุณจะแก้รัฐธรรมนูญไหมมาตรานี้คุณจะเอายังไงกฎหมายเรื่องนี้กูจะเอาไงงบประมาณเรื่องนี้กูจะให้ผ่านไหมนะครับมันคุยกันตลอดแหละครับยกตัวอย่างหลายปีที่แล้ว
พรรคการเมืองต่างๆ ก็มานั่งคุยกันตกลงเรือดำน้ำจะตัดไม่ตัด อืม ใช่ไหมฮะดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่พรรคการเมืองคุยกัน ถ้าไม่คุยกันในสภาจะให้ไปทำอะไร เป็นคำถามที่ ก็คือในสภาเนี่ยมันต้องคุยกันเพื่อหาทางออก โอเค เพื่อใช้กลไกของระบอบประชาธิปไตย กลไกรัฐสภา หาทางออกในปัญหาของประเทศร่วมกัน ครับ นะครับโดยใช้เสียงส่วนใหญ่ ดังนั้นถ้าท่านติดตามดูการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา มีหลายครั้งนะครับพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านโหวตไปในทิศทางเดียวกัน เห็นไหมฮะดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันต้องหาทางออกร่วมกันนะครับและการพูดคุยกันเป็นการหาทางออกให้กับสังคมอย่างสันติภาพที่สุด ครับ แต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปแล้วพรรคอื่นเป็นอย่างไรเราไม่สามารถรู้ได้ แต่ที่นี่ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชน ไม่มีแกนนำคนไหน เอาผลประโยชน์ของตัวเอง มาแลกเปลี่ยนอยู่บนโต๊ะเจรจา กับผลประโยชน์ประเทศชาติแน่นอนไม่มีนะครับดังนั้นคือสิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดไม่เป็นความจริงครับ โอเค ชัดเจน ต่ออีกประเด็นหนึ่ง ครับผม ผู้สันทัดกรณีของการเมืองผู้ติดตามทางการเมือง หลายคนก็วิเคราะห์ว่าการที่พรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบนี้ เป็นการตัดสินใจที่เพิ่มพลังให้คุณอนุทิน ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วย เพิ่มเสียงให้เขา เพิ่มพลังให้เขา คุณคิดว่าตรงนี้ข้อเท็จจริง ใช่อย่างที่คนวิเคราะห์กันหรือเปล่าข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าใช่คุณคิดว่านี่คือข้อผิดพลาดของพรรคประชาชนหรือเปล่าในการที่ยกมือโหวตให้คนที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุล ครับตอบคำถามข้อแรกนะครับไม่มีทางรู้หรอกผลเลือกตั้งจะบอกต้องดูผลเลือกตั้งนะครับนะฮะดังนั้นเลือกตั้งข้อแรกใครจะมีเสียงมากกว่ากัน ใครจะได้รับความนิยมมากกว่ากันมันตอบได้อย่างเดียวคือตอบที่คูหา โอเค นะครับดังนั้นวันนี้อาจจะเร็วเกินไปที่จะสรุปอย่างนั้นนะครับส่วนคำถามข้อที่ 2 ผมคิดว่าทั้งผมแล้วก็แกนนำของพรรคประชาชน ก็ได้ขอโทษต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับในการที่โหวตสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกนะครับต้องบอกว่ากลับมาเรื่องเดิมอีกกลับมาเรื่องการพูดคุย วันนั้นเราเชื่อจริง ๆว่า มีกุญแจดอกเดียวที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ และกุญแจดอกนั้นอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย ดังนั้นเราเห็นว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ประเทศไทยกลับสู่เส้นทางประชาธิปไตย มันมีทางนี้เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ แต่เวลาพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พวกเราเชื่อไม่เป็นจริง สิ่งที่พวกเราคาดหวังไม่เป็นจริงนะครับก็พี่น้องประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่าในช่วงก่อนการยุบสภา ครับ นะครับมีปัญหาเรื่องการโหวตมาตราในการคงอำนาจของสวไว้ ให้สวมีอำนาจที่จะโหวตรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครับ ซึ่งเงื่อนไขนี้ไม่อยู่ในข้อสรุปของการประชุมกรรมาธิการนะครับซึ่งภูมิใจไทยก็ไปเกิดเงื่อนไขไปสร้างเงื่อนไขมาตราใหม่นี้ขึ้นมาไม่ยอมรับผลของกรรมาธิการนะครับผลของกรรมาธิการมันก็เลยนำไปสู่การยุบสภานะครับ พรรคประชาชนหรือว่าพรรคส้ม ครับ ยังอ่อนหัดหรือเปล่ายังเป็นส้มที่ยังไม่สุกหรือเปล่าอย่างที่คุณชูวิทย์ตั้งคำถามแล้วมีการกินส้มโชว์ด้วยนะครับบอกโอ้ยมันยังเปรี้ยวเนาะถ้ารออีกหน่อยให้มันส้มมันหวานแล้วอย่างนี้ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกพักหนึ่งเนาะเพราะยังอ่อนหัดอยู่ ครับ คุณมองอย่างนั้นหรือเปล่าข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองตอนนี้มีข่าวเล่าข่าวลือนะครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะโพลต่างๆนะโดยเฉพาะโพลของสวนดุสิตโพลออกมาว่าพรรคประชาชนนำแล้วก็ทิ้งห่างพรรคที่สองเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆจนทำให้รู้สึกอาจจะมีบางคนกังวลหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยส้มสามารถที่จะเข้าสภาได้เราอาจจะคุมส้มไม่ได้ก็เลยเอางี้ดีกว่าล้มกระดานเลย ไม่มีเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี่คือข่าวลือนะฮะคุณธนาธรคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวอาหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะคุณผู้ชมครับประธานมูลนิธิคณะก้าวหน้านะฮะในฐานะที่ท่านเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์พรรคประชาชนนะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อนะฮะคุณผู้ชมทักทายกันเข้ามา
ใน YouTube ได้คอมเมนต์กันเข้ามานะโหวตเข้ามาด้วยนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปประเด็นที่บอกว่ามีข่าวเล่าข่าวลือว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์อาจจะไม่มีการเลือกตั้ง เพราะบางคนเขาอาจจะกลัวว่าพรรคประชาชนจะขึ้นมานะฮะเข้ามาในสภาแล้วก็มีอำนาจเหลือเกินอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปขยี้ประเด็นนั้น ผมขอประเด็นพี่ชูวิทย์ให้จบก่อนคุณชูวิทย์ ได้ครั ก บ มลวิสิทธิ์นะฮะคุณชูวิทย์ก็พูดนะบอกจริงๆอ่ะส้มอ่ะยังเปรี้ยวอยู่รอก่อนนะยังต้องใช้เวลาในการที่จะกว่ามันจะหวานกว่ามันจะคม ตอนนี้ยังอ่อนหัดนี่ผมสรุปประมาณนี้นะคุณธนาธรคิดยังไงกับประเด็นที่คุณชูวิทย์เขาตั้งข้อสังเกต แล้วมีการกินส้มโชว์ในรายการในการแถลงข่าวด้วย ผมขออนุญาตพาคุณทิน แล้วก็ท่านผู้ฟังย้อนเวลากลับไปนิดหนึ่ง อย่างไร เพื่อให้เห็นนะครับ เราย้อนไปการเลือกตั้งปี ครับ 66 การเลือกตั้งปี 66 วันนั้นมันถูกแบ่งพรรคที่ไม่มีลุง อืม กับพรรคที่มีลุง มีรู้ไม่มีเล่าอ่ะตอนนั้น ใช่จำได้ไหมครับ อ่ะ และต้องบอกว่ากลุ่มที่บอกว่าพรรคไม่มีลุงพรรคที่บอกว่าไม่มีลุงเนี่ยรวมกันแล้วชนะเลือกตั้งพรรคกลุ่มนี้นะ แล้วก็พยายามจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่สุดท้ายก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ดีลลังกาวีนะครับ แต่ว่าก่อนตั้งรัฐบาลเราได้มีการทำสัญญาร่วมกันแล้ว ให้พี่น้องประชาชนเห็น ว่านี่คือวาระที่เราจะตั้งรัฐบาลร่วมกัน และผลักดันร่วมกัน ท้ายที่สุดไม่เกิดขึ้น รัฐบาลที่แกนนำเป็นพรรคก้าวไกลไม่เกิดขึ้น ประธานสภาของพรรคก้าวไกลก็ต้องเสียไป ทั้งที่มีการทำสัญญาเปิดเผยต่อสาธารณะให้ประชาชนเห็นแล้วนะครับมาครั้งครั้งก่อนการยุบสภานะครับเมื่อไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมา ก็มีการทำ MOA ให้ประชาชนเห็นแล้ว ครับ ว่าวาระคืออะไร ครับ เข้ามาสั้นแก้ปัญหาให้เร็ว เฉพาะปัญหาชายแดนปัญหาสแกมเมอร์ แล้วก็ยุบสภาให้เร็ว ภายใน4 เดือน แล้วก็จัดการทำ แก้ ประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ทั้งสองครั้งจะเห็นได้ว่ามีการเซ็นสัญญาเปิดเผยให้กับประชาชนแล้ว แต่คู่สัญญาทั้งสองครั้งไม่ทำตามสัญญา นี่ไงคุณชูวิทย์เลยมองว่านี่ไงอ่อนหัดหรือเปล่า นี่ ตาม ประเด็น เกม คือ เขาไม่ทันหรือเปล่าคุณธ ประ นา เด็น ธร คือ ถ้าการทำงานการเมืองโปร่งใส ตรงไปตรงมาแบบนี้เรียกว่าอ่อนหัด เรียกว่าได้เรียงสา เราก็ขอเป็นอย่างนี้ต่อไป เราทำงานการเมืองแบบอื่นไม่เป็น ผมยังคิดว่าสัจจะยังมีความสำคัญต่อบ้านเมืองอยู่ สัจจะยังมีความหมายต่อการเมืองอยู่ ดังนั้นถ้าจะต้องให้ไปทำงานการเมืองแบบเขี้ยวลากดิน พร้อมหักหลังเพื่อนตลอดเวลาสื่อสารกับประชาชนไม่ตรงไปตรงมา ถ้าทำงานการเมืองแบบนี้ ธนาธรและเพื่อนของผมไม่ทำดีกว่า ผมคิดว่าการเมืองที่ประชาชนแบบอยากเห็น คือการเมืองที่เราพยายามนำเสนออยู่ ว่าวาระที่เราต้องการทำอะไร บอกประชาชนไปตรงๆ ถ้าคู่สัญญาของเรามาทำงานร่วมกับเรา เราจะทำอะไรให้กับประชาชน บอกประชาชนตรงๆ การรักษาสัจจะทางการเมือง การรักษาความตรงไปตรงมากับประชาชน คือสิ่งที่จะยกมาตรฐานการเมืองไทยให้ดีขึ้นได้ ดังนั้นถ้าทำงานการเมืองแบบนี้ แล้วถูกกล่าวหาว่าไร้เดียงสา พวกเรายอมไร้เดียงสา จะให้ทำงานการเมืองแบบหักหลังคนนู้นคนนี้ เล่นการเมืองกันโดยไม่สนใจสิ่งที่ตัวเองพูด สิ่งที่ตัวเองสัญญากับประชาชนไว้ทำไม่เป็น นั่นหมายความว่าคุณจะคงไว้ซึ่งสัจจะนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้มันอาจจะต้องใช้หลายยุคหลายสมัยกว่าสัจจะนั้นจะสำเร็จผลยกตัวอย่างเช่น อาจจะผ่านการเลือกตั้งอีก 2-3-4 ครั้งกว่าจะได้กลับมาเป็นรัฐบาล ถูกต้องไม่มีทางเลือกอื่น ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ขอให้เรามั่นคงในหลักการนะครับ มีอะไรเปิดเผยกับประชาชน ตอนที่พรรคก้าวไกลพยายามจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เราก็เปิดเผยกับประชาชน ตอนที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย พยายามจะให้มีข้อตกลงเรื่องประธานสภา ก็ทำอย่างเปิดเผยกับประชาชน คู่สัญญา โอเค ครั้งนั้นไม่ทำตามสัญญา คู่สัญญาครั้งนี้ก็ไม่ทำตามสัญญา แต่ถามว่าถ้าให้เราไปวางแผนการเมืองเป็นหมากเป็นชั้น ไปเอาเปรียบคนอื่น ไปหักหลังคนอื่น นี่คือการเมืองที่คุณอยากเห็นเหรอคุณอยากเห็นลูกหลานของเราเติบโตในสังคมที่นักการเมืองเป็นอย่างนั้นเหรอแล้วคุณจะสอนลูกหลานของคุณว่ายังไง คงไม่ถึงขนาดไปเอาเปรียบเขาแต่หมายถึงว่าป้องกันตัวเองไม่ให้โดนเอาเปรียบมากกว่าหรือเปล่าถ้ามองมุมกลับ
ครับ คุณธนาธร ผมถามว่ามีวิธีอะไรที่เราป้องกันไม่ให้เขาผิดสัญญาเราบ้างเนี่ยยกตัวอย่างปี อืม 66 กลไกอะไรที่เราทำให้เขาไม่ผิดสัญญาเราได้บ้างทำให้เขาเสียหายเนาะมากที่สุดไงครับเปิดโปงความห่วยของระบบให้พี่น้องประชาชนเห็น ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้บ้านเมืองไม่กลับไปเป็นประชาธิปไตย มีคนกลุ่มหนึ่งทำทุกวิถีทางที่ต้องการรักษาระเบียบระบอบของสังคมนี้ไว้ เพื่อให้ตัวเองได้เสวยสุข เพื่อให้ตัวเองได้กอบโกยผลประโยชน์จากระบบนี้ กลัวพวกเราเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่ถูกต้อง กลัวพวกเราเข้ามาเปลี่ยนแปลงสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม กลัวพวกเราเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ดอกผลของการพัฒนากระจายไปถึงทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เพื่อตอบคำถามของคุณทิน คือทำให้ต้นทุนของการผิดสัจจะทำให้ต้นทุนของการตระบัดสัตว์แพงที่สุด เปิดโฉมหน้าของคนพวกนี้ออกมา ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน นั่นคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเรา โอเค งั้นผมขอไปประเด็นหนึ่งของคุณชูวิทย์แล้วกัน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ครับผม ท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็คือเคยมานั่งรายการเราหลายรอบเช่นเดียวกันนะฮะ เอาถามแบบตรงไปตรงมาก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวเล่าข่าวลือเหมือนกันว่าสนิทกัน หรือว่าคุ้นเคยกันกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์คือเพิ่งออกมาพูดนะฮะบอกว่าอ๋อข้อมูลที่คุณโรมได้ไปนะเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วช้างต่างๆเนี่ยก็ได้มาจากบิ๊กโจ๊กแค่เรื่องเดียวคราวนี้เอาละไอ้เรื่องนั้นนะเป็นเรื่องอดีตเอาเป็นว่ามีความคุ้นเคยกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า มีการพูดคุยกันถึงขนาดว่าเดี๋ยวจะช่วยเรื่องภาคใต้นะ10 ที่นั่ง แต่ขอตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ไม่โง่ ไม่มีแน่นอนครับ โอเค ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่โง่โอเค นะครับดังนั้นเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ฮะ คุณทินให้ชัดๆนะครับเอาข้อที่หนึ่งนะครับพรรคประชาชนไม่มีการไปสัญญาแบบนั้นนะเราพูดเสมอว่าบุคลากรที่มาดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมือง ต้องมาจากความรู้ความสามารถความเหมาะสม ไม่ใช่มาจากบ้าน ไม่ใช่มาจากมุ้งไม่ใช่มาจากนามสกุลนะครับพรรคประชาชนได้เปิดรองนายกฝ่ายประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่ไปแล้ว ตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้ว ก็คือคุณพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์ของพรรคประชาชน รองหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน ดังนั้นมันไม่เป็นจริงแน่นอนที่เราจะไปสัญญากับใคร ว่าจะให้มานั่งเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง เพราะเราเปิดเผยรองนายกฝ่ายความมั่นคงของเราให้ประชาชนเห็นไปตั้งนานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เคยมีการคุยกันไหมกับบิ๊กโจ๊ก ไม่มีครับ คุ้นเคยกับบิ๊กโจ๊กไหมคุณธนาธร ไม่คุ้นเคยเลย ไม่ได้สนิทกันหรือ โอ้โห แบบคุยกันหรือแบบมีอะไรโทรหากัน ไม่มีเลย ยืนยันตรงนี้ ยืนยันฮะผมว่าทั้งชีวิต น่าจะเจอบิ๊กโจ๊กครั้ง2 ครั้ง โอ้ผมเจอบ่อยกว่าคุณอีกเหรอ ใช่ มารายการเรามากกว่าครั้ง 2 ครั้ง แล้วเจอกันแต่ละครั้งก็เจอกันตามงานสังคม ตามงานในสภาไม่เคยมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกัน อ่าฮะ ไม่เคยมีโอกาสได้นั่งทานข้าวด้วยกัน โอเคงั้นผมเคลียร์ประเด็นนี้นะ ครับ ไปต่ออ ม มีส้มไม่มีเทา อืม ครั้งนี้เจ็บไหมฮะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้สมัคร 2 ท่านที่ตอนนี้ถูกจับ และยังมีข่าวเล่าข่าวลือโดนวันนี้คุณชัยชนกชิดชอบ ออกมาพูดยืนยันบอกว่าสส10 คนผู้สมัครสสผู้ผิด อดีตสสผู้สมัครสส10 คนที่อาจจะเอี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์ก็คือเอาง่ายๆเทาๆนี่แหละ มีทั้งหมด 10 คนด้วยกัน ปรากฏ 10 คนนี้มาจากพักเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ 3-4 พักนี่คุณชัยชนกชิดชอบเป็นผู้ออกมายืนยันวันนี้พูดวันนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดรายชื่อ ขอบคุณมากที่ถามครับอยากจะชี้แจงกับสังคมกับประเด็นนี้อยู่ด้วยกันเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่ามีเราไม่มีเทาเนี่ยมันเป็นหลักการนะครับ ซึ่งพรรคก็ยืนยันหลักการนี้นะครับ ว่าถ้ามีคนที่มีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันค้ามนุษย์มีส่วนร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์พรรคไม่เอาไว้ คือไม่มีในพรรคขับออกทันที หรือว่าไม่สนับสนุนไม่ปกป้อง ฮะ นะครับผมยกตัวอย่างกรณีของกรุงเทพผู้สมัครสสกรุงเทพของเราถูกข้อกล่าวหานี้ ไม่ต้องรอให้พิสูจน์เจ้าตัวลาออกจาก
สมาชิกพรรคทันที คุณเท่าพิภพเลยกลับมาลงในเขตนี้แทน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกรณีของคุณปอนผู้สมัครสสของเราที่จังหวัดตากนะครับ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นคุณปอนก็แสดงสปิริตลาออกทันทีนะครับดังนั้นผมคิดว่านี่คือมาตรฐานทางการเมืองที่พวกเราอยากสร้าง แล้วเราก็ยืนยันในหลักการนี้ว่าพรรคประชาชนไม่มีเทาถ้าเจอเราไม่ปกป้องเราเอาออกทันที แล้วคุณธนาธรมีข่าวมาถึงคุณธนาธรไหมครับว่าอีก 8 คนน่ะมาจากพรรคประชาชนหรือเปล่า โอ้ยมาเลยคือ มีไหม ต้อง มีข่าวเล่าหรือไหมหรือ คืออย่างนี้ผมก็ อี เรียน แปดท่านที่เขาบอก คืออย่างนี้ อืม เขาข่าวเล่าข่าวลือถึงขั้นแบบว่าอะไรรู้ป่ะแบบว่าวันที่ 7 ที่จะมีการปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนอ่ะคือเขาจะไปบุกจับที่ปราศัยเลยนะ ผมไม่รู้ว่าบุกจับที่พรรคประชาชนหรือเปล่านะที่เขาจะปราศัยแต่มันมีข่าวเล่าข่าวลือขนาดนั้นเลย เชิญนะครับผมว่าเชิญผมว่าเรายืนยันในหลักการนี้นะครับถ้ามีนะครับถ้ามีพรรคก็ไม่เอาไว้ ขั้นตอน เรา ใน ยื การ นยัน ตร ใน วจ ห ส ลั อบ กการนี้อ่ะทีนี้กลับมา อ่ะ ผมกลับมาพูดเรื่องนี้นิดหนึ่ง อ่าฮะ นะครับเรื่องของมาตรฐาน อือฮะ นะครับที่ผ่านมา ครับ เราเห็นอะไรบ้าง มีผู้สมัครสสของพรรคบางพรรค อือฮึ นะครับถูกอายัดทรัพย์แล้วนะครับนี่ไกลกว่าอีก ถูกอายัดทรัพย์แล้วพรรคนั้นก็ยังปล่อยให้ลงสมัครสสอยู่นะครับมีผู้สมัครของอีกบางพรรคที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี และไปเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ ถ้าใครจำได้เมื่อปี 63 ถึงปี 66 ประเทศไทยพยายามสนับสนุน แรงงานไทยส่งแรงงานไทยไปเก็บเบอร์รี่ที่ประเทศฟินแลนด์ แต่สุดท้ายคนงานไทยที่ไปเก็บเบอร์รี่ถูกชักหัวคิวนะครับถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ค่าจ้างตามที่สัญญา เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการค้ามนุษย์ รัฐบาลฟินแลนด์ศาลฟินแลนด์เอาคนฟินแลนด์ที่มีส่วนร่วมติดคุกไปแล้ว พิพากษาไปแล้ว แล้วส่งเรื่องมาให้กระบวนการยุติธรรมไทย บอกว่าฝั่งไทยมี 4 คน2 ใน 4 นั้นเป็นรัฐมนตรีพ่อแม่พี่น้องก็ไปดูแล้วกันครับว่ารัฐมนตรีไทยคนไหนที่มีเกี่ยวข้องกับกรณีการค้ามนุษย์เบอร์รี่เลือดเมื่อปี 63 ถึงปี 66 ลองไปดูครับว่าณวันนั้นใครเป็นรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พรรคนั้นวันนี้ยังส่งคนคนนี้เป็นผู้สมัครเขตหนึ่งของจังหวัดใหญ่ในภาคตะวันออกอีกด้วย คุณธนาธรเล่า ดังนั้น เพื่อที่จะสื่ออะไรครับ เพื่อที่จะบอกว่ามาตรฐานทางการเมือง อะไรคือมาตรฐานการเมือง เราพยายามนำเสนอมาตรฐานทางการเมืองแบบหนึ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็น แน่นอนในกระบวนการคัดกรองนะครับผู้สมัครสสเขต 400 คน ผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์อีก 100 คน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่จะหาเทวดามา 500 คน ทุกคนมีประวัติหมด บางคนไม่มีทางที่พรรคจะรู้เลย ได้อย่างเบ็ดเสร็จว่ามีประวัติอะไรบ้าง แต่สิ่งที่พรรคยืนยันคือหลักการว่าในพรรคนี้ต้องมีคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในพรรคนี้ต้องไม่มีคนที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนเครือข่ายฟอกเงินนะฮะดังนั้นหลักการนี้ขีดเส้นไว้ให้ชัดๆไม่ว่าจะเปิดมากี่คน ข้อสังเกตนิดเดียว ชื่ออยู่ในมือมานานเท่าไหร่แล้วทำไมถึงเพิ่งมาเปิดใกล้เลือกตั้ง อ้าวคุณถามอย่างนี้หมายความว่ามันเป็นเก นี่ ม เป็นข้อ วาง สัง ห เก มาก ต ให้พรรคประชาชนหรือเปล่าเหรอ นะครับผมก็ ตั้งข้ เชื่อ สังกตนะ ผมก็เชื่อในเพื่อนร่วมงานของผม แน่นอนมันอาจจะมีบ้างประปราย แต่ระดับเป็นกระบวนการ8 คน 10 คนเนี่ยผมไม่เชื่อ ผมเชื่อใจในเพื่อนร่วมงานของผม นะครับผมเคลียร์ประเด็นนี้ คราวนี้ผมมาอีกประเด็นหนึ่งฮะถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นพรรคประชาชนชนะ แต่เสียงอาจจะไม่พอในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ปรามาสคุณนะแต่หมายถึงถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นพรรคประชาชนเองในมุมของคุณนะครับในฐานะเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะยอมเป็นฝ่ายค้าน หรือจะยอมลดอุดมการณ์นิดนึงไปจับมือกับพรรคใดพรรคหนึ่ง เพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลนี่คือคำถาม แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมกลับมาฟังคำตอบจากคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับคุณธนาธรนะฮะคุณผู้ชมครับเข้าประเด็นเลยนะฮะผมโปรยไปในช่วงที่แล้ว ผมถามแบบตรงไปตรงมาถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้คุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมไปเลือกตั้งกันเยอะๆเลยนะครับถ้าพรรคประชาชนชนะนะแต่ว่าเสียงไม่พอที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่สามารถที่จะเป็นคนกำหนดทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลได้ในฐานะที่คุณเป็นผู้ช่วยหาเสียงและแน่นอนเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาชนยอมที่จะเป็นฝ่ายค้านหรือว่ายอมที่จะไปจับมือกับพรรคอื่นที่อาจจะต้องลดความมีอุดมการณ์ของพรรคลงเลยเพื่อที่จะไปร่วมรัฐบาลกับคนอื่น ครับ คุณจะ เอาให้ เลือก ชัด ฝ่าย ๆก็คือถ้าเกิดว่าเราชนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ไม่เกิน 250 เสียง แต่ไม่เกิน ยังไงก็ต้องร่วมกับพรรคอื่นอยู่แล้ว ถูกครับ นะครับ ถูกครับ ซึ่งผมคิดว่ากระบวนการก็เหมือนเดิม นั่งคุยกันว่าพรรคไหนถ้าร่วมรัฐบาลกับเรา ยอมรับนโยบายสำคัญของพรรคประชาชนที่จะไปผลักดันร่วมกันถ้าเป็นรัฐบาลแล้วออกมาบ้างทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าที่เราร่วมกัน เราจะผลักดันร่วมอะไรเรื่องอะไรร่วมกัน เรื่องไหนที่คุณไม่อยากผลักดัน เรื่องไหนที่เราอยากผลักดัน เรื่องไหนที่คุณอยากผลักดันเอามาคุยร่วมกัน แล้วบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเฮ้ย4 ปีข้างหน้า ถ้าพรรคฉันร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคเธอ เราจะทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง ให้ประชาชนเห็นนะครับดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุย แต่ผมว่าประเด็นที่พรรคประชาชนพยายามอยู่วันนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นเลย แล้วคือเรื่องอะไร สิ่งที่เราพยายามก็คือทำให้เสียงของพรรคประชาชนได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากพอ ที่ทำให้ไม่มีใครปฏิเสธการตั้งรัฐบาลของเราได้ แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าคุณต้อง200ขึ้นไปไม่จำเป็นอันดับหนึ่งที่ทิ้งขาดอันดับสองอย่างมีนัยสำคัญก็ทำได้เช่นกัน ทิ้งขาดมีอย่างมีนัยสำคัญต้องทิ้งขาดกี่เสียงฮะ ก็ สมม แล้ว ติถ้า แต่ ประชาชนได้150อันนั้นก็ต่ำไป โอเคโอเคผมไม่รู้เห็นโกเขาคุยกันนะเขาคุยกันโอ้ต่ำไปเหรอ ครับผมเอาอย่างนี้ก่อนผม นี่ ผม ผมเอา ผ ตัว ม เลข คิดว่าอย่างนี้ คือผมคิดว่าอย่างนี้ ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยหลังจากวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ครับ ประเทศไทยมีอนาคตอยู่2 แบบ แบบที่1ก็คืออนาคตที่พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แบบที่2คืออนาคตที่พรรคประชาชนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ไม่ว่าคุณเลือกพรรคไหนเลือกพรรคอื่นทั้งหมด มันจะไปจบที่ภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่ถ้าคุณไม่อยากได้อนาคตแบบนี้คุณเลือกพรรคประชาชนนะครับผมคิดว่าอนาคตประเทศไทยตอนนี้มันอยู่ในทางสองแพร่งแบบนี้ หลังจากวันที่ 8 ถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนก็จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับดังนั้นจะทำยังไงหลายคนไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะตั้งรัฐบาลได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับ 8 ปีในการทำงานการเมืองของพวกเราที่ผ่านมาพวกเราพบแต่คำปรามาสมีแต่คนสบประมาทพวกเราปี 62เขาบอกว่าตอนที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคตั้งพรรคขึ้นมาไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงไม่รวบรวมเครือข่ายอุปถัมภ์ไม่รวบรวมบ้านใหญ่เข้ามาในพรรคเขาบอกว่าพรรคแบบนี้เป็นไปไม่ได้หรอกในประเทศไทยพรรคแบบนี้อย่างมากก็5 เสียง10 เสียงได้สสเราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้แล้วพรรคอนาคตใหม่วันนั้นได้สส81 คนเลือกตั้งครั้ง66เขาบอกว่าพรรคเนี้ยยังไงก็เป็นได้แค่พรรคอินดี้ได้เป็นได้แค่พรรคทางเลือกเป็นพรรคการเมืองหลักไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้พวกเราร่วมกับประชาชนจำนวนมากก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปได้ว่าพรรคการเมืองแบบนี้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเป็นพรรคทางหลักของประเทศนี้ได้เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ในปี 69 เราจะทำให้ดูอีกเหมือนกันเราจะทำให้ดูว่าถ้าพวกเราทำงานหนักทำงานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและทำงานร่วมกับผู้สนับสนุนและประชาชนจำนวนมากทำให้ทุกคนเห็นว่าประเทศนี้ยังมีความหวังอยู่ประเทศนี้ยังไม่สิ้นหวังเราจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อีกครั้งพรรคประชาชนจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างมีนัยสำคัญจนทำให้ทุกฝ่ายปฏิเสธการตั้งรัฐบาลของพวกเราไม่ได้นี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำใน22 วันที่เหลืออยู่
นั่นหมายความว่าฉากทัศน์ต่างๆ ที่ทีมงานของเราเตรียมมาให้เนี่ยก็มีแค่ทางเลือกเดียวที่คุณธนาธรคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดใช่หรือไม่เอาฉากทัศน์ขึ้นมาเดี๋ยวให้คุณธนาธรดูผ่านจอนี้ได้เลยนะฮะ ครับ เอาขึ้นมาดูนะฮะฉากทัศน์ต่างๆนะครับคุณผู้ชมที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยฮะฉากทัศน์อะไรฮะพรรคประชาชนพรรคเดียวเลย ก็คือนี่คือสิ่งที่คุณธนาธรคิดว่าน่าจะเป็นฉากทัศน์ที่เป็นไปได้มากที่สุดณตอนนี้ หรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว หรือจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียว ส่วนพรรคประชาชนจับมือกับภูมิใจไทยเป็นไปได้ไหมฮะคุณธนาธรไม่นะ พรรค ประกาศไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ฮะคือพรรคประชาชนนะครับบอกแล้วว่าอะไรว่าถ้าพรรคประชาชนไม่ได้เป็น อืม พรรคอันดับหนึ่ง อือฮึ นะครับเราก็ไม่โหวตคุณอนุทินแน่นอน ใช่ถึง นะครับอันนี้พูดไปแล้ว พูดไปแล้ว นะครับแต่ถ้าพรรคประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง อือฮึ ก็ต้องดูว่าผลการเลือกตั้ง อืม นะครับจำนวนสสของพรรคต่างๆ เป็นอย่างไร อือฮึ แล้วค่อยมาดูเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล แสดงว่า สิ่งที่คุณธนาธรคาดหวังแน่นอนก็คือพรรคประชาชนมาอันดับหนึ่งและจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถูกต้อง ถูกต้อง ซึ่งถ้าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลณวันนั้น ยกเว้นคุณได้ 250 เสียงขึ้นนะ อืม ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ 250 เสียงขึ้นนั่นหมายความว่าคุณต้องไปจับกับพรรคอื่น ใช่ ในการเป็นแกนนำ ครับ ตอนเนี้ยแน่นอนอีก 2 พรรคที่น่าจะได้เสียงนะใกล้เคียงกันก็คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ครับ คราวนี้เพื่อไทยกับภูมิใจไทย เพื่อไทยคุณก็มีประวัติศาสตร์ที่ขมขื่นภูมิใจไทยก็เพิ่งเจ็บมา สุดท้ายถ้าสมมติไปถึงทางนั้นน่ะคุณธนาธรในฐานะที่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาชนนะฮะจะแนะนำยังไงดี หรือจะไปทางไหนดีฮะหรือไม่ไปเลย คืออย่างที่ หรื บอก จะจับได้หรือเปล่ากับเพื่อไทยกับภูมิใจไทย มันต้องขึ้นอยู่กับ จำนวนสสจริง ๆ เรามองไม่เห็นจำนวนสสวันนี้มันตัดสินใจอะไรมากไม่ได้และที่สำคัญที่สุดนะครับ ประชาชนคาดหวังกับพวกเรา ให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิดประตูตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิดประตูตัวเอง แล้วบอกว่าเราจะไม่ร่วมพรรคนู้นเราจะไม่ร่วมพรรคนี้ตั้งแต่วันนี้ อันนี้คือโตขึ้น ก็อย่างที่บอก จากบทเรียน คืออ ใน ย่าง อ นี้ ดีต ตรงไปตรงมานะครับ รอบนี้ อ่า ไม่ได้มีคุณประวิตรพรรคที่ขึ้นอยู่กับคุณประวิตรหรือพรรคที่ขึ้นอยู่กับคุณประยุทธ์ ครับ นึกออกไหมครับ ครับ นะครับเหตุผลที่เราพูดวันนั้นก็เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องการเห็นคนที่มีอำนาจที่มาจากการทำรัฐประหารสืบทอดอำนาจ ต้องเอาคนที่ทำรัฐประหารออกไปจากการเมืองก่อน เพื่อที่จะคืนประชาธิปไตยให้กับประเทศไทยได้ ดังนั้นข้อเสนอของพวกเราวันนั้นก็ชัดเจน ครับ ไม่ยอมรับการสืบทอดอำนาจจากการเลือกตั้งนะครับ นั่นคือข้อเสนอวันนั้น แต่ข้อเสนอวันนี้คืออะไร ข้อเสนอวันนี้ของพวกเราก็คือการบริหารประเทศ ครับ เรานำเสนอทีมบริหารประเทศของพรรคประชาชน ให้พี่น้องประชาชนเห็นก่อนการเลือกตั้ง ครับ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ครับ นี่คือการฉีกมิติการเมืองไทย ครับ ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้มาก่อน วาระของเราก็คือบริหารประเทศ ดังนั้นเมื่อวาระของเราคือการบริหารประเทศ เลือกตั้งรอบนี้โจทย์จึงไม่ใช่การปิดประตูตัวเอง ไม่ใช่การทำให้ทางเลือกของตัวเองน้อยลง เคลียร์ฮะในเคลียร์นี้ แต่ว่าผมมีประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณธนาธรบอกกับผมนะว่าไม่เคยได้ยินประเด็นนี้นะครับถ้ามันเกิดเป็นจริงขึ้นมานี่โอ้โหน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะฮะก็คือในรายการเจาะลึกทั่วไปณประจำวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะเป็นรายการออนไลน์ของคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับมีการพูดคุยกันบอกว่าโพลต่างๆ ในพื้นที่ยุทธศาสตร์นะฮะอย่างเชียงใหม่แล้วก็ภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยพรรคประชาชนนำแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเท้งมีคะแนนนำโด่งขึ้นมาเรื่อยๆทิ้งห่างอันดับ 2 ไปเรื่อยๆนะครับและยังมีเงื่อนไขก็คือว่าในการเลือกตั้งปี 69 นี้ไม่มีบทเฉพาะการที่ให้สวมาร่วมโหวตนายกอีกทำให้บางฝ่ายอาจจะเสียเปรียบ และไม่มีหลักประกันว่าจะสกัดพรรคส้มเข้าสภาได้ และคุมเกมในสภาได้ยาก จึงทำให้มีข่าวลือออกมาบอกว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ขึ้นมาโอ้โหเรื่องใหญ่อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ท่านก็โพสต์ด้วยนะฮะว่าคิดว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์อาจจะไม่มีการเลือกตั้งคุณธนาธรคิดเห็นอย่างไรไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้เลยนะครับที่เทโรดิจิทัลนะฮะใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะแล้วก็ดิจิทัลนี่นะฮะทางด้านของถกไม่เถียงด้วยของYouTube ด้วยนะครับไปต่อกันกับคุณธนาธรสำหรับทีวีตัวนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับคุณธ ข นา อบ ธ คุ ร ณมากครับ เจอกันในออนไลน์ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ยังอยู่กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านประธานมูลนิธิคณะก้าวหน้านะครับและในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนด้วยนะฮะวันนี้มาสนทนาธรรมกับผมนะ ในรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ช่วยกันโหวตให้หน่อยได้ไหมครับเรามีคำถามเราถามท่านว่าคุณอยากให้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายอะไรมีตัวเลือกนะฮะก็คือฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านหรือไม่แน่ใจก็โหวตกันเข้ามาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ 6,000 กว่าโหวตนะฮะอยากจะทราบว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ อยากจะให้พรรคประชาชนเข้าไปทำงานในฐานะอะไรนะครับโหวตกันเข้ามาแล้วก็ส่งข้อความกันเข้ามาทักทายกันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้มาเปิดใจนะครับกับผู้ที่ร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาชนในหลากหลายประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งประเด็นที่ผมโปรยทิ้งท้ายในช่วงทีวีคุณธนาธรบอกก็ไม่เคยได้ยินเพิ่งได้ยินจากปากผมเมื่อสักครู่นี้ด้วยซ้ำนะฮะที่บอกว่าคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับขออนุญาตพาดพิงถึงพี่หมาแก่นะครับในรายการเจาะลึกทั่วไปไม่ใช่เจาะลึกทั่วไทยนะฮะเจาะลึกทั่วไทยนี่คือในช่อง 9 ใช่ไหมครับ M-Cot แต่เจาะลึกทั่วไปเป็นรายการออนไลน์ของพี่ดนัยกับคุณแมวสาวคุณมรรัตน์นะครับก็มีการพูดคุยเมื่อวันที่ 19 คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับทวนกันสั้นๆคุณดนัยวิเคราะห์ว่าผลโพลจากหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นนิน่าโพลนะสวนดุสิตโพลแล้วก็โพลต่างๆทั้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเชียงใหม่เองก็ดีหรือทั่วไปทั่วประเทศทั่วพื้นที่นะครับแสดงให้เห็นว่า พรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกคุณเท้งเนี่ยมีคะแนนนำโด่งขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นพี่ดนัยวิเคราะห์ว่าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้จนถึงวันเลือกตั้งพรรคประชาชนอาจจะกวาดเก้าอี้สส200ขึ้นไปมีโอกาสเป็นอย่างนั้นซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่ขาดลอยนะครับคุณผู้ชมครับพี่ดนัยก็เลยพูดวิเคราะห์เพิ่มเติมนะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ปี 69 เนี่ยไม่มีบทเฉพาะการให้สวมาร่วมโหวตนายกด้วยซึ่งพี่ดนัยก็ผู้วิเคราะห์นี่คือการวิเคราะห์เฉยๆนะเป็นมุมมองของพี่ดนัยนะก็อาจจะทำให้บางฝ่ายเนี่ยเสียเปรียบหรือเปล่าและไม่มีหลักประกันว่าจะสามารถสกัดกั้นพรรคส้มถามว่าการสกัดกั้นพรรคส้มมันมีหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ชมไปตีความเอาเอง นะว่าในอดีตนะคุณธนาธรคนรู้อยู่กับใจคุณผู้ชมและก็ทำให้การคุมเกมในสภาเป็นไปได้ยากสกัดส้มก็ไม่ได้คุมเกมในสภาก็ยากก็เลยมีข่าวลือเรื่องของจะไม่มีการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ปรากฏขึ้นมาซึ่งอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ท่านก็โพสต์เหมือนกันใช่ไหมฮะทีมงานไม่มีอินเสิร์ตโอเคไม่เป็นไรแต่อาจารย์โพสต์เนาะเนี่ยอันนี้ไม่มีอินเสิร์ตแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยทีมงานของผมทำงานได้ไวมากอาจารย์โพสต์เป็นสาธารณะถูกต้องไหมใน Facebook ของอาจารย์เขียนว่าผมมีลางสังหรณ์ว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้จะไม่มีการเลือกตั้งครับกลายเป็นที่พูดถึงอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงคุณธนาธรคุณมองประเด็นนี้ อย่างไรเอาประเด็นอะไรก่อนฮะเรื่องผลการเลือกตั้งหรือว่าเรื่องของไม่มีการเลือกตั้งเรื่องการวิเคราะห์ของพี่ดนัยแล้วก็กลับมันไปสอดคล้องกันมันจะมีวิธีการพิเศษล้มกระดานเหรอหรือยังไงผมก็มีประหลอดวัดผลการเลือกตั้งโอเคพูดถึงโหวตเลือกตั้งก่อนก็คือใช้ตัวเองเป็นประหลอดนะครับเราไปที่ไหนเราก็สังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเดินตลาดไม่ว่าจะเป็นการไปขึ้นรถแห่หาเสียงเราก็สังเกตเสียงตอบรับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้กับเรามันก็บ่งบอกอะไรเราได้ระดับหนึ่งนะครับจนถึงวันนี้คิดเหมือนคุณดนัยว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่จากวันนี้ไปถึงวันเลือกตั้งคะแนนมีแต่ขึ้นแน่นอนเสียงตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆผมเริ่มรณรงค์การหาเสียงรอบ 69 ตั้งแต่กลางเดือนธันวาสักกลางเดือนธันวาเนี่ยเริ่มออกแล้วนะครับวันนี้ไปมา20 จังหวัดแล้วนะครับก็เห็นการเติบโตของการตอบรับของประชาชนนะครับทุกสัปดาห์
เห็นชัดเลยว่าเมื่อใกล้เลือกตั้งประชาชนเริ่มตื่นตัวมากขึ้นนะครับดังนั้นก็ประเมินคล้ายกับคุณดนัยนะครับว่าจากนี้ไปถึงการเลือกตั้งคะแนนของพรรคประชาชนมีความนิยมเพิ่มขึ้นตลอดแน่นอนนะครับนั่นข้อที่1ข้อที่2นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้อะไรยืนยันกันชัดอีกครั้งรอบนี้เราต้องการได้รับการสนับสนุนจากประชาชนให้มากเพียงพอที่จะไม่ต้องไปขอใบอนุญาตจากใครอีกใบอนุญาตจัดตั้งรัฐบาลขอใบเดียวที่มาจากประชาชนนะครับทำให้เสียงของพรรคประชาชนมากเพียงพอที่ไม่มีใครปฏิเสธเราได้นั่นคือภารกิจของพวกเราในช่วงวันเวลาที่เหลืออยู่ก่อนการเลือกตั้งประเด็นที่3นะครับประเด็นเรื่องมีความน่าจะเป็นว่าวันที่8กุมภาพันธ์จะไม่มีการเลือกตั้งน่าจะเป็นหรือไม่รู้ okay แต่ว่า มีคนตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสงสัย นะครับ ตั้งข้อสังเกตผมให้ความเห็นกับเรื่องนี้สองประเด็นครับประเด็นที่1นะครับคุณหลีกหนีไม่พ้นต่อให้คุณหาเหตุผลมาเลื่อนเลือกตั้งรอบนี้ได้ยังไงไม่ช้าก็เร็วก็ต้องมีการเลือกตั้งคุณหนีไม่พ้นเลื่อนเลือกตั้งรอบนี้ยิ่งจะทำให้ประชาชนโกรธแค้นเพราะปัญหาสังคมมันเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นปัญหาสันติภาพไม่ว่าจะเป็นปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจการเมืองระดับโลกปัญหาต่างๆเหล่านี้ต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและรัฐบาลที่มีความชอบธรรมเข้ามาจัดการกับปัญหาเหล่านี้ทั้งนั้นดังนั้นยิ่งเรื่องการเลือกตั้งออกไปไม่เป็นผลดีกับประเทศและจะทำให้ความโกรธของประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นไม่เป็นผลดีกับประเทศแน่นอนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตถ้าจะมีเท่าที่พอคิดออกก็น่าจะมีอยู่ทางเดียวก็คือทำให้เกิดสงครามทำให้เกิดการปะทะอีกครั้งแล้วใช้เงื่อนไขนั้นใช้ข้ออ้างนั้นเลื่อนการเลือกตั้งออกไปหมายความว่าเรากำลังเอาสันติภาพเอาประชาชนเอาทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่หน้าด่านเป็นตัวประกันซึ่งก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศอีกดังนั้นโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งหลังจากวันที่8กุมภาพันธ์และถ้ามีการเลือกจริงผลเสียหายกับประเทศผลเสียหายกับประชาชนแน่นอนนั่นจะรังแต่จะทำให้ประชาชนโกรธแค้นมากขึ้นไม่ควรจะทำโอเคอันนี้คือมุมมองอย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้คือเป็นข่าวที่พี่ดนัยนะวิเคราะห์แล้วก็เลยอยากจะมาถามคุณธนาธรคิดเห็นยังไงประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะถามคุณธนาธรเพราะว่าพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ในปี66พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร32เขตถูกต้องไหมครับมีแค่เขตเดียวที่เป็นของพรรคเพื่อไทยนั่นหมายความว่าคุณเป็นแชมป์แบบในพื้นที่กรุงเทพหนาแน่นแต่มาครั้งนี้คุณผู้ชมครับมีผลสำรวจจากคณะทำงาน Zero Corruption ซึ่งเป็นการผนึกกำลังของ3สถาบันหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยนะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยได้สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อเสียงคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเขาบอกว่าไปพบนะจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างกว่า 4,814 ตัวอย่างทั่วประเทศไปพบข้อมูลที่น่าตกใจว่าในการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมมีการระบุราคาซื้อเสียงเขาเป็นราคาออกมาเลยนะคุณธนาธรราคาซื้อเสียงในพื้นที่ของกทมและปริมณฑลเนี่ยสูง ถึง 7,500 บาทต่อเสียงภาคกลางอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทภาคเหนือ 5,000 บาทตะวันออกเฉียงเหนือ 5,000 บาทภาคใต้ 5,000 บาทและภาคตะวันออกอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทวันนี้นักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินกับคุณธรรมนัสเรื่องซื้อเสียงนะฮะเดี๋ยวไปฟังทั้งสองท่านว่าทั้งสองท่านตอบว่าอย่างไรก่อนที่จะมาฟังความคิดเห็นของคุณธนาธรฟังครับท่านนายกคะหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของ 7,500 ออกมาค่ะมีการเรียกร้องให้พรรคการเมืองลงสัตยาบันไม่มีการซื้อเสียงร่วมกันเลยประมาณนี้ค่ะประเด็นอะไร 7,500 เรื่องของการซื้อเสียงค่ะใครซื้อเสียง 7,500มันเป็นผลสำรวจมาว่ามีการซื้อเสียง 7,500 หัวละ 7,500ใช่อุ้ยซื้อเขาควาย700เองก็เลยแบบว่าใครจ่าย 7,500บอกมาด้วยเดี๋ยวซื้อเขาควายไปครอบให้เขาซื้อเสียง 7,500 ต่อคน
ต่อคน 7,500 ต่อคน ฮะมีด้วยเหรอมีคนไม่ปกติอย่างนี้ด้วย ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าใครทำอย่างนี้ก็โอ้โหบ้านเมืองวินาศแน่ไม่ไหวอย่างนี้ถ้าใช้เงินทุกคนนี้ แต่ผมเชื่อว่านักการเมืองคงไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก ก็เป็นเสียงท่านอนุทินกับท่านธรรมนัสนะฮะคุณผู้ชมครับ แน่นอนอันนี้เป็นการทำสำรวจจากคณะทำงาน Zero Corruption นะฮะเราเอาตัวเลขจากคณะทำงาน Zero Corruption นะฮะทวนอีกครั้งหนึ่งหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยนะครับไม่ใช่เป็นตัวเลขที่เราอุปโลกขึ้นมานะฮะนักข่าวก็เลยไปถามท่านนายกกับท่านธรรมนัสนะฮะคราวนี้ข้อมูลนี้คุณธนาธรโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 7,500 บาทถ้าเป็นจริง อย่างที่เขาไปสำรวจมานะฮะกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่แชมป์ของพรรคก้าวไกลแล้วตอนนั้นถูกไหมฮะ32 เขตใน33 32เป็นของคุณละ ครับ ครั้งนี้จะตีเมืองหลวงเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ครับ อย่าลืมว่าพรรคประชาธิปัตย์กลับมามีบทบาทในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ครับ อีกนะคุณธนาธรวิเคราะห์ยังไง พื้นที่กรุงเทพมหานคร อย่างแรกต้องบอกว่าผมเห็นด้วยกับคุณธรรมนัสนะครับ ว่า ไม่มีใครซื้อเสียงเยอะขนาดนั้นหรอกครับ ไม่มีพรรคการเมืองไหน ให้ค่าของเสียงประชาชนถึง 7,500 หรอกครับ ไม่มี เดี๋ยวไม่มีซื้อเสียงเยอะขนาดนั้นหรอกไม่ความหมายคือมีซื้อเสียงแหละแต่ไม่เยอะขนาด 7,500 อย่างนี้หรอ ถูกต้องนะครับไปต่างจังหวัดมาหลายจังหวัดก็บอกกันแล้วนะครับว่าเริ่มมีการจดชื่อ เริ่มมีการจดบัตรกันแล้ว แสดงว่ามีแน่นอนซื้อเสียง มีแน่นอนนะครับผมคิดว่าถ้าลงไปในชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้กันหมดนะครับ คนไม่รู้มีคนเดียวครับ คือก กต. โอเค นะฮะดังนั้นผมว่าคือนี่แหละฮะคือคุณทินครับผมเรียนอย่างนี้ ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญมากที่มันเป็นอาการของประเทศที่ป่วย มันสะท้อนเรื่อง ประเทศที่ป่วย อ่า เพราะอะไรนะครับ การซื้อเสียง อืม ที่ควรจะเป็นสิ่งผิดปกติ อืม วันนี้เรากลับยอมรับสิ่งผิดปกติ ให้เป็นเรื่องปกติในสังคมไทย เรายอมรับสิ่งผิดปกติให้เป็นเรื่องปกติของสังคมไทย เราชาชินกับความอายุติธรรม เราเฉยเมยยอมรับความไม่ถูกต้องจนมันกลายเป็นความปกติใหม่ของสังคมไทยไปแล้ว New normal อย่างนี้เหรอ ใช่เป็นความปกติใหม่ ทั้งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่ผิดปกติ ซื้อเสียงเป็นหนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นเอง ตัวอย่างอื่นๆ การทุจริตคอร์รัปชันการซื้อขายตำแหน่งในระบบราชการผมยกตัวอย่าง เมื่อเร็วๆนี้ เราปล่อยราชทัณฑ์ของเราเนี่ยปล่อยให้มีการซื้อขายบริการทางเพศ กับนักโทษจีนในคุกไทย นึกออกไหมฮะ เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะไปหมด จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งปกติของประเทศไทย ผมบอกว่าโนไม่ใช่ไม่ได้ เราปล่อยให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ไม่ได้ เราส่งอนาคตแบบนี้ให้กับลูกหลานของเราไม่ได้ การซื้อเสียงเป็นเพียงอาการของคนป่วยที่ชื่อว่าประเทศไทย อย่ายินยอมกับมัน ดังนั้นฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงผมฝากคิดข้อความนี้ด้วย ว่าพรรคไหนซื้อเสียงพรรคนั้นเมื่อเข้าไปมีอำนาจก็ต้องไปทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินภาษีของคุณมาเป็นสมบัติของตัวเองพรรคไหนซื้อเสียงแล้วถ้าคุณขายเสียงคุณไม่ได้ขายแค่เสียงของตัวเองไม่ได้ขายแค่สิทธิ์ของตัวเองแต่คุณขายอนาคตของลูกหลานด้วยถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยินเสียงนี้ฝากข้อความของผมกลับไปคิดแล้วถ้าใครเห็นด้วยฝากส่งต่อข้อความนี้ให้กับคนทั้งประเทศไทยด้วยครับ ในยุคที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองเศรษฐกิจลำบากตัวเลข GDP เปอร์เซ็นต์กว่าประชาชนอดฝืดเงิน 2-3,000 บาทบางทีมันสำหรับเขาก็ถือว่าเยอะคราวเนี้ยคุณจะไปสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าไม่ได้ดูถูกไม่ได้นะแต่บางทีทางเลือกมันอยู่ข้างหน้าเฮ้ยเอาวะ
เงิน 2-3 พันก็ยังมีค่าสำหรับเรานะตอนนี้ในการประทังชีวิตอยู่ได้ คุณจะ เอาก่อน คุณจะสื่อสารกับเขา อย่างแรกก่อน อืม ผมไม่เชื่อตัวเลขเมื่อกี้ ไอ้7,500 ผมว่าร ว เป็ ม น ถึง ไป ตัวเลข ได้ อื่นๆด้วยใช่ไหม ผมว่าเป็นไปได้ในระดับอบตระดับเทศบาลที่พื้นที่เล็ก ที่มีประชากรผู้มีใช้สิทธิ์4-5,000 คน อือฮึ เป็นไปได้ที่ หมาย จะ ถึง มี ตัวเลข การ นี้นะไอ้ตัวเลขที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ ถ้าเป็นพื้นที่เล็กเป็นการเลือกตั้งระดับอบต ที่เพิ่งผ่านมา ระดับนั้นเป็นไปได้ที่จะถึงหลายพัน เพราะพื้นที่เล็ก ชนะกันหลักร้อยคะแนน อืมอืม เป็นไปได้ อืม แต่ระดับประเทศไม่ถึงกระดานนี้แน่นอน พอจะเป็นไปได้อาจจะสัก 1,000 เนี่ยเป็นไปได้ อืม นะครับแต่ถ้าเกินจากนี้ผมคิดว่าไม่จริงแล้ว จากประสบการณ์การเมืองที่ผ่านมานะครับดังนั้นสมมุติเราใช้ค่าเฉลี่ย ผมคิดว่า to be fair 500 เนี่ยน่าจะเป็นค่าเฉลี่ยที่พอพูดได้นะครับอาจจะต่ำกว่านั้นในบางพื้นที่ ถ้าเราเอา 500 หาร 4 ปี ได้เท่าไหร่ครับ ปีละ 125 125 หารด้วยจำนวนวัน 300 กว่าวัน ตกออกมาวันหนึ่งไม่ถึงบาท คิดให้ลึกกว่านั้น วันหนึ่งไม่ถึง2 สลึงด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่ต้องแลกก็คืออนาคตของลูกหลานอีก 4 ปี ดังนั้นตอบคำถามคุณทินเมื่อสักครู่ ว่าในภาวะแบบนี้ถ้าลองดีดลูกคิดกันดีๆแล้วนะครับ สิ่งที่คนที่ซื้อเสียงให้กับคุณมีมูลค่าไม่ถึงวันละ2 สลึง แต่คุณจะสู้กระสุนได้หรือเปล่าเอาพูดตรงๆถึงแม้เอาเข้าใจฮะคุณพยายามจะวาดภาพไม่เห็นว่า วันละ โอ้ย 2 สลึงแหละ แต่สุดท้ายมันคือระหว่างกระสุนกับกระแส ถ้าเกินพันก็คงต้องยกประเทศให้เขาละ ไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกันเพราะว่าผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเขตเลือกตั้งหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ประมาณ100,000 คนบวกลบนะฮะโอ้โหถ้าคุณจะซื้อในระดับนั้นคุณต้องมีเงินที่เยอะมากเลย เงินเท่าไง นะครับก็ใช่อาจจะเป็นไปได้ เงินเท่า ดังนั้น ที่ ถ้า เขา เกิดว่า คุยๆอยู่ ซื้อ นะ เสียงกันถึงระดับ 4-5,000 บาทตามตารางเมื่อสักครู่เหนื่อย ยอมรับจริง ๆ ว่าถ้าถึงระดับนั้นเหนื่อย แต่ก็ยังมีความหวังเพราะว่าทางพรรคไทยสร้างไทยก่อนหน้านี้ขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับมาในรายการ แล้วก็ได้พูดตัวเลขบอกว่าถ้าสมมติประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเกิน 75%กระสุนจะสู้ไม่ได้ละ อืม กระสุนมันสู้ไม่ได้แล้วเพราะ ครั มัน บ เยอะเกิน เพราะฉะนั้น ครับ ก็ต้องออกไปเลือกตั้งให้ได้ 75%ขึ้นไปของ ครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรงนี้จะสู้กระสุนได้ ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ ก็เชิญชวนเห็นด้วยกับทางคุณตินครับ อืม เพื่อที่จะทำให้การซื้อเสียง อือฮึ นะครับไม่มีประสิทธิภาพก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ออกมากล้าหาญกัน โอเค จับตาการซื้อเสียงกัน กกตเขาให้รางวัลนะครับ ครับ ถ้าใครเอาหลักฐานไปให้กกตได้ อย่าไปรับเลย 500 1,000 อืม เก็บหลักฐานไปให้กกตได้เงินหลักแสน เอาคนติดคุกได้เป็นล้าน โอ้ยอย่างนี้เลย ดังนั้น อย่างเลย ใช่ครับนี่คือไม่ใช่ผมกกต อ่า นี่คือระเบียบของกกต ใช่ ว่าถ้าเกิดว่ามีใครให้เบาะแส อ่าฮะ ที่นำไป สู่การ สู่การจับการซื้อเสียงได้เงินหลักแสน อือฮึ ถ้าเข้าคุกได้ ได้เงินหลักล้าน ได้เงินหลักล้าน ดังนั้นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่พอจะมีความกล้าหาญคิดว่าตัวเองกล้าหาญพอมีความมั่นคงในชีวิตพอ ไปจับตาการซื้อเสียงกัน โดยที่ไม่ต้องไปรอ 500 บาท ไปเอาหลักแสนหลักล้านจากกกตเลย โอเค งั้นผมต่อประเด็นผมจบแล้วนะเรื่องของการ ครับ ซื้อเสียงนะผมต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครหน่อยคุณยังไม่ได้ตอบในประเด็นนี้ว่า 32 เขต มั่นใจครบหมด ครบทุกเขต 33เลยเหรอ น่าจะ 3-4 นะใช่ทุกเขตอะเอางี้ดีกว่า ครบ มั่นใจ มั่นใจ ลงพื้นที่ไปแล้ว กรุงเทพยัง อืม กรุงเทพยัง อย่าอ๋อแต่คุณมั่นใจขนาดนั้น ครับผมก็เพื่อนๆสส อืม ปัจจุบันนะครับ ก็ได้สอบถามพูดคุยนะครับ ทุกคนก็มีความมั่นใจว่าสามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้ครับ โอเค ต่อกันที่ประเด็นที่เมื่อวานนี้นะที่โรงแรมแมนดารินใช่ไหมฮะ ครับผม พรรคประชาชนจัดกิจกรรมเปิดยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมรัฐบาลประชาชนคุณผู้ชมครับ พร้อมเชิญบุคลากรในแวดวงอุตสาหกรรมร่วมฟังและแลกเปลี่ยน ความเห็นต่อนโยบายด้านอุตสาหกรรมของพรรคประชาชนช่วงหนึ่งของการบรรยาย หนึ่งในคนบรรยายก็คือคุณธนาธรถูกต้องไหมฮะ ครับผม บรรยายในหัวข้อ Orange Mega Projects ก็คือแนวทางการลงทุน Mega Project ของรัฐบาลประชาชน โดยคุณธนาธรเปรียบเทียบเศรษฐกิจไทยปัจจุบันว่าไม่ใช่ต้มยำกุ้งนะ
แต่เป็นต้มยำกบต้มยำกบก็คือเศรษฐกิจซึมยาว แล้วก็ค่อยๆตายไป ปัญหาหลักคือขีดความสามารถในการแข่งขันที่ลดลง ซึ่งอัตราการใช้กำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ในการแข่งขันที่ลดลงด้วยถูกต้องไหมฮะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 56%ซึ่งต่ำสุดในรอบ 5 ปี หากตัวเลขยังไม่ถึง 60-70%ในเอกชน ก็จะไม่ลงทุนซื้อเครื่องใหม่นะเพราะซื้อไปลงทุนแล้วมันขาดทุนจะลงทุนไปทำไม เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเพื่อการบริโภคในปัจจุบันไม่ทำให้ภาคการผลิตในประเทศเติบโต เพราะประชาชนเอาเงินไปซื้อสินค้านำเข้าอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมฮะว่าไอ้ต้มยำกบมันคืออะไรให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆหน่อยผมก็อยากจะเข้าใจแบบง่ายๆว่ามันคืออะไรแล้วคุณมองตรงนี้ยังไง ครับ มันสำคัญสำหรับประเทศ ครับคือเวลาเราบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยในความหมายของมันก็คือนี่คือการเติบโตของเศรษฐกิจบ้านเราแล้วพอมีวิกฤตปุ๊บเศรษฐกิจมันซุดลงมานะครับยกตัวอย่างปี 97 ก็เป็นลักษณะแบบนี้ซุดลงมายกตัวอย่างโควิดก็เป็นแบบนี้ประเทศมีเศรษฐกิจมาแล้วพอเจอช่วงวิกฤตก็ซุดลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปผมว่าไอ้แบบนี้แก้ง่ายแบบที่วิกฤตซุดแบบนี้ แล้วก็ดีดขึ้นมา และดีดขึ้นมาแก้ง่ายกว่านะครับอัดเงินก็ไปในระบบ Okay. นะครับมันสามารถแก้ได้ แต่ภาวะที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจมันเป็นภาวะเศรษฐกิจซบเซาซึมนานในความหมายว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมันไม่ได้ไปแบบนี้มันไปแบบนี้ซึมมากซึมมากนะครับดังนั้นจะแก้ปัญหาแบบนี้ต้องไปดูที่ต้นตอของมันคืออะไรประเทศไทยแข่งขันกับโลกไม่ได้เรามีปัญหาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน GDP ของประเทศไทยปีหน้าจะถึง 2% หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับในขณะที่ทั่วโลกเติบโตเอานะครับมาเลเซียกำลังจะเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ของเราย่ำอยู่กับที่เราเคยภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราจะกลายเป็นเสือเศรษฐกิจตัวที่ 5 ของเอเชียวันนี้เราเป็นได้แค่ศูนย์กลางสแกมเมอร์การฟอกเงินนะดังนั้นพอโจทย์ของมันคือเรื่องการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันถ้านี่คือโจทย์นี่คือต้นตอของปัญหาการแก้มันยากมากเพราะจะแก้ได้ต้องทำให้เอกชนไทยแข่งกับโลกได้พูดอย่างนี้เข้าใจยากครับเราผลิตสินค้าของเราถูกกว่าหรือเปล่าภายใต้มาตรฐานเดียวกันสินค้าของเรามีคุณภาพดีหรือเปล่าภายใต้ราคาเท่ากันเราแข่งกับโลกได้หรือเปล่าสินค้าของเราผลิตออกมาแล้วตลาดโลกเขาอยากซื้อของเราไหมเขาพร้อมซื้อของเราไหมดังนั้นผมว่าพอโจทย์เป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนที่เคยเป็นผู้ประกอบการรู้ว่าการจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นทำให้ประชาชนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเขาติดใจในผลิตภัณฑ์ของเราใช้เวลาแก้ไขไม่ได้ภายในปี 2 ปีจะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่แข่งขันกับโลกได้ใช้เวลาหลายปีอาจจะถึง10 ปีด้วยซ้ำไปดังนั้นการซ่อมระบบเศรษฐกิจรอบนี้มันไม่ง่ายเหมือนกับวิกฤตถ้าวิกฤตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเรา depreciate ค่าเงินตัวเองเราทำให้ค่าเงินบาทอ่อนเราอัดเงินงบประมาณเข้าไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าแต่ยังแข่งขันได้อยู่พอมันกลับเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่มันก็แข่งขันได้ไปเรื่อยๆแต่ปัญหารอบนี้มันไม่ใช่ 2 ทศวรรษที่ผ่านมาความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองกระหน่ำซ้ำ ขีดความสามารถในการแข่งขันเราไม่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปข้างหน้า20 ปีที่ผ่านมาเรามีนายกรัฐมนตรี10 คนโดยเฉลี่ยนายกรัฐมนตรี1 คนดำรงตำแหน่ง2 ปีถ้าตัดคุณประยุทธ์ที่ดำรงตำแหน่ง8 ปีออกไปนายกรัฐมนตรีอีก9 คนดำรงตำแหน่ง12 ปี1 คนดำรงตำแหน่งเพียงแค่ปีกว่านะครับปีต้นๆดังนั้นไอ้การดำรงตำแหน่งปีกว่าๆเนี่ยทำให้ประเทศไทยมันแข่งขันได้หรือเปล่าไม่มีทางคุณทินทำงานอยู่ในองค์กรก็รู้ปีกว่าทำอะไรได้เยอะไหมครับโอ้ไม่ได้เยอะหรอกครับน้อยมากแล้วถ้าเป็นองค์กรที่ใหญ่ขนาดประเทศปีกว่านี่มันยิ่งเข้าไปใหญ่เลยดังนั้นไอ้ภาวะปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองมันมาเจอกับปัญหาที่ประเทศไทยแข่งขันกับโลกไม่ได้ทั่วโลกเขาเดินกันเร็วเขาวิ่งแข่งขันกันเราตามโลกไม่ทันปัญหา2 ปัญหามันมาผนวกกันไปกันใหญ่ที่ตอนนี้พอดีถูกต้องไปกันใหญ่
นะครับดังนั้นนั่นคือเหตุผลว่าผมเสนอว่าเรามองสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เป็นวิกฤตไม่ได้มันไม่ใช่ต้มยำกุ้ง ครับ แต่มันซบเซามันเป็นต้มยำกบ กบ ที่มันเพิ่มความร้อนให้น้ำทีละนิด กว่าจะรู้ตัวว่าน้ำร้อนก็สายเกินไปแล้ว ตายไปแล้ว ใช่ มันซึมยาว ตอนนี้มันซึมยาวนะครับ นั่น นั่นคือ ข้อเสนอของผม ภาคที่รู้สึกมากที่สุดหนึ่งภาคคือภาคอุตสาหกรรม capacity utilization rate หรืออัตราการใช้กำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมไทย ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 55-56% ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีช่วงนี้ต่ำมากนะครับ หมายความว่าอะไร ถ้าวิ่งอยู่แบบนี้ทำกำไรยาก เพราะเดินเครื่องไม่เต็มกำลัง แก้ยังไงสั้น ถ้าจะแก้ปัญหาระบบเศรษฐกิจตอนนี้ พวกเราเสนอสั้นกลางยาว ๆ ครับ แต่ทุกอย่างต้องเริ่มวันนี้ ฮะ ไม่ใช่ยาวไปเริ่มอีก 2 ปีไม่ใช่ ครับ มาตรการระยะสั้น มาตรการระยะยาวและมาตรการระยะสั้น มาตรการระยะยาวและมาตรการระยะไกล ครับ ทุกอย่างต้องเริ่มวันนี้ มาตรการระยะสั้น คือ อัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ฮะ พรรคประชาชนเสนอ 250,000 ล้าน ครับ นะครับ100,000 ล้าน เงินกู้ราคาถูกที่มีรัฐช่วยค้ำประกันให้กับบริษัทขนาด M 100,000 ล้าน บริษัทขนาด S 50,000 ล้าน และภาคอสังหาริมทรัพย์อีก 100,000 ล้าน เพื่อให้คนกู้บ้านหลังแรกได้ ฮะ แพ็กเกจนี้ 250,000 ล้าน วัตถุประสงค์ของมันพยุงไม่ให้ SME ล้มตาย ถ้า SME ล้มตายก็จะเกิดการปลดแรงงานจำนวนมาก คนไม่มีงานทำ โดมิโนเอฟเฟกต์ และสนับสนุนมาตรการอื่นในการอัดเงินเข้าสู่ระบบ ยกตัวอย่างเช่น หวยใบเสร็จ ครับ บวกคนละครึ่ง เพื่อทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยที่กลุ่ม SME SME จะได้มีรายได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เป็นการดึง SME เข้ามาในระบบด้วย ฮะ นี่คือมาตรการระยะสั้น ครับ บรรเทาภาวะเดือดร้อนจาก ณต เศ อ ร น ษฐ นี้ กิจระยะสั้น โอเค ระยะกลางเราเสนอเมกะโปรเจกต์สีส้มเมกะโปรเจกต์ของเรายกตัวอย่างไม่ใช่แลนบริดจ์1 ล้านล้าน เรา 600,000 ล้าน มาทำให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็ทำให้เม็ดเงินลงทุนเหล่านี้ สร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ สร้างงานและสร้างเทคโนโลยีในประเทศไทย ยกตัวอย่างขยะในประเทศไทย คุณทินทราบไหมครับ บ่อขยะที่มีอยู่ทั้งหมด ครับ 100 บ่อ 100% เนี่ยมีที่ถูกต้องตามมาตรฐานของกรมอนามัยกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะเยอะนะ เปอร์เซ็นต์เดียว บ่อขยะในประเทศไทย 99% ไม่ได้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมของกรมอนามัย หมายความว่าน้ำเสียมลพิษ กากพิษที่อยู่ในขยะ ฝนตกลงมาก็ไหลลงสู่ผิวดิน ลงสู่แม่น้ำลำคลองของเรา แล้วเราก็เอาพวกนั้นมาใช้ทำลายแม่น้ำลำคลองทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชน ถ้าเราอยากจะทำให้การดูแลขยะ เป็นเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว ครับ มีการดูแลขยะทั้งซัพพลายเชนตั้งแต่จัดเก็บคัดแยก เผาหรือฝัง แล้วก็รีไซเคิลทั้งซัพพลายเชนนี้ เราประมาณการไว้ว่าน่าจะใช้เงินประมาณ 160,000 ล้านบาท 160,000 ล้านบาทนี้จะเกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆ จะเกิดงานใหม่ ครับ ๆ ดังนั้นเมกะโปรเจกต์ของเรา 600,000 ล้านนี้ จะเอามาแก้ปัญหาสังคม ขณะเดียวกันก็กระตุ้นเศรษฐกิจ จ้างงานจ้างอาชีพได้ โอเค ระยะยาว ระยะยาว หนีไม่พ้นต้องสร้างซัพพลายเชนใหม่สร้างอุตสาหกรรมใหม่ เราพูดกันเยอะเรื่องอุตสาหกรรมเครื่องมือการแพทย์ เราพูดกันเยอะเรื่องอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อุตสาหกรรมราง ต้องทำให้ผลิตรถไฟผลิตในประเทศไทยเองได้ทำให้ยานเกราะนะครับทำให้เรือฟริเกต ผลิตเองในประเทศไทยได้ ต้องทำให้อุปกรณ์การแพทย์ต่าง ครับ ๆ ผลิตในประเทศไทยได้ นี่คือซัพพลายเชนใหม่ ๆ ที่จะใช้ฐานอุตสาหกรรมเดิม ไม่ว่าจะเป็นฐานของอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นฐานของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ครับ ที่มีอยู่แล้ว เรามีทั้งเครื่องจักร มีทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญ มีทั้งคนงานที่มีทักษะ ครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งาน เพราะไม่มีดีมานด์จากอุตสาหกรรมเดิม เอาดีมานด์จากอุตสาหกรรมใหม่เข้าไปป้อน โอเค เพื่อให้ใช้ฐานเครื่องจักรเดิม ฮะ
ใช้ฐานวิศวกรช่างเทคนิคคนงานเดิมที่มีทักษะอยู่แล้วทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ โอเค ที่แข่งขันกับโลกได้ในระยะยาว ผมฟังสั้น กลาง กลาง ยาว ยาว อันนี้นี่ให้ความเคารพนะฮะว่าผมไม่ได้ขัดไม่ได้อะไร ครับ แต่สุดท้ายสุดตัดภาพกลับมาความเป็นจริงประชาชนเขาหิวตอนนี้ ครับ เขาคงไม่สามารถที่จะไปรอ ครับ รอระยะไม่ว่าจะ ครับ สั้นกลางยาวเนี่ยนะครับ แต่เขาหิวตอนนี้ เพราะว่าไม่มีเงินไม่มีข้าวจะกินเขาอยากได้อะไรที่เป็นอย่างเช่น อะไรที่มันช่วยบรรเทาเช่น อันนี้คนละครึ่งอย่างเงี้ยคนละครึ่งพลัสอย่างเงี้ยที่มันรวดเร็วทันใจที่เขาสามารถที่จะรู้สึกว่ามันช่วยชีวิตเขาได้ อืม สิ่งที่คุณธนาธรพูดมามันต้องใช้เวลา ไม่ใช้เวลาระยะสั้นทำได้ทันที แล้ว ภาย มัน ใน จะ ร้อยวันแรกผ่านมติคลม 250,000 ล้าน อ่ะ ได้ทันที ภายใน 100 วันแรก 250,000 ล้าน ผ่านมติคลมได้ทันทีนะครับพักได้แถลงเรื่องนี้ไปแล้ว โอเค หวยใบเสร็จจับคู่กับคนละครึ่งทำไมเราถึงใช้คนละครึ่งเหตุผลง่ายๆ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำมาแล้ว ครับ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ ไม่ต้องเริ่มศูนย์ ครับ แต่เราไม่ได้ทำแค่คนละครึ่งอย่างเดียวเราเอามันมาประกบกับหวยใบเสร็จ ครับ เพื่อดึงคนให้ไปใช้จ่ายที่ SME ไอ้พวกนี้ก็ทำทันทีนะครับดังนั้นมาตรการระยะสั้นที่ผมพูดถึง มันจะช่วย ทันที ทันทีอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรแต่ผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมฮะคุณผู้ชมตอนนี้คนโหวตเข้ามาประมาณเกือบ 10,000 โหวตแล้วนะครับถามว่าคุณอยากให้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายอะไร ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามา ถ้าถึง 10,000 โหวตเนี่ย ผมจะถามคำถามต่อไป ซึ่งคำถามต่อไปเป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์ก็พูดเหมือนกัน คุณธนาธรใกล้ละอีกแป๊บหนึ่งผมรอนิดนึงฮะรอนิดนึงให้คนโหวตใกล้ละ 9,700 แล้วใช่ไหมโหวตกันให้ถึง 10,000 ได้ไหมฮะตอนนี้ 9,700 แล้วเพราะผมจะถามคำถามต่อไปที่คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกัน และผมก็อยากจะถามคุณธนาธรด้วยเหมือนกันว่าสุดท้ายจุดยืนของคุณธนาธรคืออะไรในพรรคประชาชน คุณเป็นอะไรในพรรคประชาชน ในระหว่างนี้ฟังเสียงคุณชูวิทย์แล้วได้กลับมาถามครับ ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณทำย้อนกลับมาถึงตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากปากของคุณธนาธรเอาอย่างนี้ถ้าไม่มีคุณธนาธรออกมาช่วยทุกอย่างเนี่ยผมว่าดีกว่านี้เยอะทำไมผมพูดอย่างนั้น เพราะคลิปต่างๆที่ออกมาเนี่ยเพื่อมาย้อนหาธนาธรคุณเท้งเนี่ยเป็นคนซื่อผมจะบอกคุณให้ เวลาที่ผมดูเวลาที่ผมมาพูดเนี่ยผมดูคนคุณเท้งเป็นคนซื่อเป็นคนดี แต่คนดีและคนซื่อในทางการเมืองเนี่ยมันใช้ไม่ได้ บุคคลสำคัญจะไม่พ้นนายธนาธรนายธนาธรมีท่าทีที่เปลี่ยนไปนายธนาธรมีบุคลิกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในลักษณะเดียวกับนักการเมือง ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าการเมืองเนี่ยจะทำให้คนเปลี่ยนไป เวลาที่ธนาธรไปพูดกับทักษิณไปคุยกับทักษิณธนาธรก็ไปคนเดียว เวลาธนาธรไปพูดกับอนุทินเรื่อง MOA ธนาธรก็ไปคนเดียวโลไม่รู้เรื่องหรอกครับวิโรจน์ก็ไม่รู้เรื่องนายธนาธรก็ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรแต่ธนาธรเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวให้สาวกต่างๆความคิดต่างๆเนี่ยกับทุกคนในพรรคได้ถูกไหมครับแม้ว่าจะโดนคดีแบน10 ปีดังนั้นเรื่องของนอมินีหรือการแต่งตั้งตัวแทนไปบัญชาการแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอในประเทศไทย ผมสรุปคำถามยังไงคุณธนาธรแบบตรงไปตรงมาเลย คุณเท้งนัทวุฒิเรืองปัญญาวุฒิเป็นแค่ฉากหน้า คนเคาะตัวจริง คือคุณธนาธรใช่หรือไม่ ไม่ใช่ อย่างที่ผมบอกเอาให้ชัดๆกันนะครับ ผมคิดว่าคำพูดที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่ไม่เป็นความจริงนะครับกล่าวหากันอย่างนี้ใครๆก็กล่าวหาได้ กล่าวหากันอย่างนี้ใครๆก็กล่าวหาได้นะครับ สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดห่างไกลจากความจริงมาก อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนมันทำงานเป็นทีม หน้าที่ของผมในฐานะที่ผมเป็นคนก่อตั้ง ถ้าเกิดว่าพรรคมีปัญหาอะไรที่จำเป็นจะต้องให้ผมเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แล้วมาขอให้ผมเข้าไป ผมก็เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้นะครับพรรคถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมไปช่วยทำนโยบายอะไรหรือว่าต้องการแนวคิดข้อเสนอแนะเรื่องอะไร ถ้ามาขอผมก็ไปทำให้แต่สิ่งที่พรรคไม่ได้ขอผมไม่เข้าไปยุ่งสิ่งที่พรรคไม่ได้ขอผมไม่เข้าไปยุ่งยกตัวอย่างนะครับการทำงานในสภาจะชิงไหวชิงพริบเสนอกฎหมายฉบับไหนจะไปขอเสียงจากพรรคไหนมาร่วมกันโหวตกฎหมายฉบับไหน
ไม่เคยเข้าไปยุ่ง ผมยกตัวอย่างเรื่องของการคัดเลือกผู้สมัคร ครับ การคัดเลือกผู้สมัครทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งนะครับเรื่องนโยบายเนื่องจากผมเป็นนักอุตสาหกรรมมาก่อน ครับ พรรคเขาก็มาขอความเห็นผมให้ผมก็ไปช่วยทำนโยบาย ผมก็เข้าไปช่วยทำดังนั้นเอาให้ชัดพรรคขอให้ผมช่วยเรื่องอะไร ก็จะ เพื่อนกันมา ก็เห็นคุณวิโรจน์เห็นคุณเท้งเห็นใครต่อใคร สู้รบเดินคางเคียงบ่าเคียงไหลกันมา 7 ปี ดังนั้นถ้าเขาให้ขอความช่วยเหลือ ก็พร้อมเต็มที่ที่จะสนับสนุนที่จะช่วยเต็มความสามารถ แต่ถ้าให้ไปก้าวก่าย ให้ไปชี้นิ้วสั่งอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่มีแน่ๆผมเข้าใจว่าเราคือคุณชูวิทย์เข้าใจผิดเรื่องนี้แน่นอน โอเค นะครับ นั่นหมายความว่าคุณเท้ง ณัฐพงษ์ถ้าพรรคประชาชนได้ขึ้นเป็นรัฐบาลและได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็สามารถที่ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองโดยที่ไม่มี คุณเท้งคือนายกรัฐมนตรี และเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สง่างาม ยืนยันตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดก็ไม่ได้เป็นความจริง ครับผมคืออย่างนี้ฮะ โอเค ทำงานใหญ่ฮะคือพวกเราทำงานใหญ่นะครับพวกเราทำงานใหญ่นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ร่วมเดินทางกับพวกเราหนักแน่น อย่าหวั่นไหวนะครับ เราไม่มีทางหรอกครับ ที่จะไปต่อกรกับเสียงคำคอรหาทุกข้อหาทุกการกระทำได้นะครับ ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนหนักแน่นนะครับ แล้วก็เดินร่วมทางกันในช่วงสุดท้ายในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ โค้งสุดท้ายของคุณธนาธรโค้งสุดท้ายที่จะงัดไม้ตาย โค้งสุดท้ายที่จะงัดหมัดเด็ดขึ้นมา เพื่อที่จะชิงใจของแฟนคลับบางคนที่อาจจะผิดหวังกับคุณไม่ใช่ผิดหวังกับพรรคประชาชนและจากไป หรือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ คนที่ยังตกลงจะไปทางไหนดี ยังไม่ได้ตัดสินใจ คุณมีไม้เด็ดอะไรที่จะไปชิงใจของคนเหล่านั้น ให้กลับมาเลือกพรรคประชาชนอีกนี่คือคำถามให้คุณธนาธรได้มีโอกาสได้คิดนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้นะครับในการนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับคุณธนาธรรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ทีมงานฮะวันนี้จะเป็นการมอบของที่เป็นแบบบลูทูธเพราะไกลเหลือเกิน คุณธนาธรนั่งตรงข้ามผมไกลเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรเริ่มต้นกันก่อน อันนี้ฮะ คุณธนาธรอันนี้คือของดีนี่นะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับอันนี้คือเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่จากแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนอกจากคุณอมเสร็จแล้วนะฮะดมต่อเลยฮะคุณธนาธรครับอันนี้ขอบคุณนะครับเห็นลงพื้นที่บ่อยอีก15 จังหวัดใช่ไหมที่จะไปนะเผื่อช่วยได้นะฮะอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับซึ่งสูตรที่เราให้ไปตรงนี้คือสูตรดั้งเดิมนะครับเป็นกระปุกสีน้ำเงินฉลากสีเหลืองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับนอกจากนี้ยังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับซึ่งได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับนี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับไซส์ใหญ่จุใจฮะคุณผู้ชมครับอบอร่อยแบบมือโปรนะฮะเมนูไหนก็เอาอยู่เตาอบ100 ลิตรนะฮะขนาดใหญ่พิเศษนะครับอบได้เยอะในครั้งเดียวมีปุ่มควบคุม4 ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อิสระอย่างมืออาชีพนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆนะครับ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและเรามีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix นะฮะเพราะเข้าใจว่าคุณธนาธรต้องเดินทางเยอะ ลงพื้นที่หาเสียงนะฮะแล้วบางครั้งก็ต้องไปอะไรวิ่งออกกำลังกายปีนหน้าผาอะไรบ้างปั่นจักรยานเนี่ยนะเราก็เลยมีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix จาก Seagull Electric ให้นะครับขอบคุณครับเป็นแบบพกพานะฮะ wireless นะฮะ ต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว
49 บาทฝาสีฟ้าครับตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นนะครับเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะฮะ49 บาทเท่านั้นครับฝาสีฟ้าตราห่านคู่ขอบคุณมากๆนะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณธนาธรน่ารักมากมีการตั้งแผงโชว์ตรงนี้นะครับขอบคุณฮะอันนี้มอบให้คุณธนาธรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สองคนครับขอบคุณครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับ BrainTech Tri-Screen นะฮะจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับคุณผู้ชมด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเรามี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ14 นิ้วและ 16 นิ้วที่เราโชว์ในรายการตรงนี้นี่คือตัวนี้ 14 นิ้วนะครับยังมี 16 นิ้วที่ใหญ่นะใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็จุใจมันมากเลยนะฮะ4 หน้าจอในเวลาเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ BrainTech Tri-Screen ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกนะฮะแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และแบรนด์ Lotus แบรนด์ Champ ของCJ Express นะครับแบรนด์Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแบรนด์ Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองนะฮะก็ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอ QR Code นะฮะเพื่อให้ท่านได้สแกน QR Code เรามีไหมฮะเดี๋ยวเราจะมีของให้นะครับ Thai Detergent นี่คือผงซักฟอกนะฮะชั้นดีจากผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ชั้นนำที่อยู่ในร้านค้าชั้นนำมากมายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีอะไรไหมฮะขอบคุณมากนะครับคุณธนาธรต่อครับ คำถามอะไรนะครับลืมไปเลย เราถามอันที่ให้คุณเราถามคุณเมื่อกี้นี้คุณชูวิทย์ไปแล้วถูกต้องไหมครับ ลืมไปเลย แต่ผมจะถามว่าไม้เด็ดไม้ตายของคุณ อ๋อโอเคครับ ไม้เด็ดไม้คุณทำให้ผมลืมไปด้วยนะเมื่อกี้นี้ ตกลงเราถามอะไรวะ ครับ ไม้เด็ดไม้ตายของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงอีกประมาณ10 กว่าวันจะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณจะกู้ศรัทธาจากคนที่เคยรักคุณหรือคุณจะโน้มน้าวคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าตกลงจะไปทางไหนดีคุณจะสื่อสารกับเขาอย่างไรให้กลับมาเลือกคุณเชิญครับก็คงใช้เวลาที่เหลืออยู่แบ่งหน้าที่แบ่งบทบาทกันทำนะครับแกนนำพรรคของพวกเราก็คงจะออกสื่อนะครับเพื่อนำเสนอวิสัยทัศน์นโยบายของพรรคประชาชนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยินได้ฟังส่วนตัวผมเองก็คงจะใช้เวลาในพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครเขตนะครับให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจกับผู้สมัครเขตของเราส่วนแกนนำพรรคท่านอื่นๆก็จะวิ่งไปออกรายการทั้งเวทีประชันวิสัยทัศน์ทั้งรายการในการนำเสนอนโยบายรายประเด็นต่างๆนะครับทุกคนคงจะทำงานหนักในช่วงวันที่เหลืออยู่นะฮะส่วนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็ทางพรรคก็น่าจะมีคาราวานแกนนำพรรคก็คงจะไปอยู่ในคาราวานทั่วประเทศเหมือนอย่างที่เคยทำในปีพ.ศ. 2566ซึ่งพวกเราเชื่อว่าคาราวานของพรรคประชาชนรอบนี้จะมีความสดใสมากกว่าครั้งเดิมดังนั้นถ้าคาราวานเส้นของใครผ่านไปจุดไหนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโบกไม้โบกมือให้ความสนับสนุนเราด้วย200 เสียงขึ้นไปนั่นคือสิ่งที่คาดหวังตั้งใจทำคุณผู้ชมครับวันนี้ได้ฟังนะแนวคิดแล้วก็การตอบคำถามในหลากหลายประเด็นที่ค้างคาไม่ว่าจะเป็นประเด็นจากคุณชูวิทย์ก็ตามหรือว่าประเด็นจากที่สังคมนะครับก็ตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีส้มไม่มีเทานะคุณธนาธรในฐานะที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับก็อธิบายในมุมมองของคุณธนาธรแต่แน่นอนคุณผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นเจ้าของประเทศร่วมกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับปากกาเข้าคูหาเลือกขอให้ออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆ 75% ขึ้นไปนะครับเพราะเราคงไม่อยากจะ
ให้กระสุนมาชนะการเลือกตั้งครั้งนี้คงเข้าใจตรงกันนะฮะว่ากระสุนแปลว่าอะไร อย่างนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้กับพรรคอื่นๆด้วยนะครับได้เข้ามาอธิบายนะฮะตอบคำถามที่ทางถกไม่เถียงเตรียมที่จะถามนะครับเพื่อเกิดความยุติธรรมไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าผมถูกตีตราอีกว่าเป็นพิธีกรส้มบ้างแหละอะไรบ้างแหละนะครับอ่ะวันนี้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับ 11,000 กว่าโหวตเลยนะฮะมาดูนะครับคุณอยากให้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายอะไรฝ่ายรัฐบาล 75% ฝ่ายค้าน 21%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 4% แสดงว่าก็ยังมีประมาณเกือบ1ใน 5อ่ะเกือบ1ใน 4แล้วกันที่ยังคิดว่าพรรคประชาชนควรเป็นฝ่ายค้านแต่แน่นอนมากกว่าครึ่งหนึ่งที่คิดว่าอยากจะให้เป็นรัฐบาลพร้อมใช่ไหมฮะที่จะเป็นรัฐบาลถ้าเกิดได้เป็นไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ถาม พร้อมมากครับคุณทินน่าจะเห็นทีมบริหารประเทศที่พรรคประชาชนเปิดหน้ามาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแล้วเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนี่คือทีมบริหารที่พวกเราภูมิใจเสนอนะครับประกอบด้วยคนที่มีความเหมาะสมคนที่มีความรู้ความสามารถกับตำแหน่งนั้นๆจริงๆไม่ได้มาจากโควต้าบ้านไม่ได้มาจากโควต้ามุ้งใดๆแต่คัดเลือกจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถดังนั้นพวกเราเชื่อว่าด้วยทีมนี้ด้วยนโยบายของพวกเราพาประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณธนาธรนะครับที่มาร่วมรายการกับถกไม่เถียงนะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงได้มีการมาสนทนาธรรมกันต่อนะครับขอบคุณมากครับคุณธนาธรครับเช่นกันครับขอบคุณครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับนี่ก็คือผู้มีอุปการะคุณของทางรายการนะครับสนับสนุนรายการก็ช่วยสนับสนุนสินค้าด้วยขอบคุณมากครับคุณธนาธรขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีอันนึงไหนๆจะสนับสนุนนะคุณเดินตัดหน้ากล้องสวยงามมากไม่เห็นโอ้โหตัดทันน่ะอยากให้เห็นมาเดินวิ่งตัดหน้ากล้องเหรอมาเลยโชว์หน้าหน่อยคุณอุตส่าห์ไปเอามาให้คุณธนาธรเนี่ยอันนี้คือจากบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยนะครับเป็นผงซักฟอกแบรนด์ไทยขอบคุณมากครับคุณธนาธรนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับแล้วพบกันใหม่ฮะขอบคุณคุณธนาธรครับขอบคุณครับคุณครับเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ